อยู่ ค่ะ เ
ยิงไง โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับผมวันนี้ดีอากาศเย็นขยะเดี๋ยวลงไปลงจอดเพิ่มที่ที
ถึงเส้นชัยครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเป็นตะคริวเพราะอากาศร้อนครับ 2062 และ 2111 และเพื่อนคุณมาแล้ว เย้ โดดป้ายยาไปนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ ขอดูเลขหน่อยนะคะ 3070 ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะสุดยอดมากป้ายยาเก่งนะ เข้าเส้นชัยมาแล้ว เลี้ยวซ้ายเดินมารับเหรียญและเสื้อฟินิชเชอร์ด้านใน ขอ ก่อน เสี เลย ย ง นะ ปรบ ค มือ รับ ต้อนรับ 3068 35 กิโลเมตรชายค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลย ตอนนี้นะคะขนมจี ยินดี น ด้วยนะครับ